วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์บังเกิดขึ้นครบองค์3ในวันนี้จึงถือได้ว่าเป็นวันแห่งพระรัตนตรัยนะ ในวันนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรให้แก่เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้ง5พระอัญญาโกณทัญญะได้บรรลุธรรมและได้ขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกในโลกนะจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านปฏิบัติตามธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของบรรพบุรุษเราด้วยการใส่ชุดขาวๆไปทำบุญตักบาตรสมาทานรักษาศีลและสวดมนต์บทธรรมจักรเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปท่านใดสวดธรรมจักรอยู่เป็นประจำพิมพ์มาให้อนุโมทนากันด้วยนะขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขกายสุขใจแข็งแรงร่ำรวยตลอดไปทุกท่านเทินเจริญพร